เป็นเครื่องดูดฝุ่นพร้อมถูที่มาพร้อมสเตชันนะครับซึ่งขนาดใหญ่มากสังเกตดูตัวเขาเทียบกับโต๊ะนะถือว่าค่อนข้างใหญ่จริงๆเลยนะครับในกล่องส่วนแรกก็จะเป็นหุ่นยนต์นะครับตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ผมจะเอาออกมาให้ดูก่อนนะครับตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะเทียบกับมือผมใหญ่สุดในบรรดาเครื่องถูบ้านที่ผมเคยมีนะครับถือว่าเครื่องใหญ่มากมาพร้อมห่อนุ่มๆแบบนี้เลยโอ้ดูสวยนะครับการออกแบบดูดีวัสดุดูครบถ้วน JONR ตามนี้มีปุ่มด้านบนนะครับเป็นปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มกลับฐานปุ่มโฮมตามนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้จะมีขั้วเล็กน้อยเข้าใจว่าเป็นขั้วสัมผัสที่เอาไว้สัมผัสกับตัวเครื่องนะครับตัวฐานนะแล้วก็อื่นๆนะครับมาดูกันอีกทีหนึ่งด้านหน้าเข้าใจว่าตรงนี้เป็นกล้องแล้วก็ด้านล่างมีแปรงปัดด้วยทั้งแปรงปัดแปรงถูนะครับแปรงถูเป็นแบบหมุนๆซึ่งการถูแบบหมุนๆแบบนี้จะทำให้ได้ความสะอาดมากกว่านะครับโอ้ถือว่าเยี่ยมเลยฝั่งนี้จะเป็นกล่องอุปกรณ์นะครับกล่องอุปกรณ์ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆซึ่งเป็นส่วนประกอบของตัวฐานเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นตัวฐานโอ้ฐานค่อนข้างใหญ่มากนะครับนี่คือทั้งหมดนะความยาวตั้งแต่ด้านขวาจนถึงด้านซ้ายนี่คือตัวฐานใหญ่จริงๆตัวฐานถือว่าค่อนข้างดูสูงพอสมควรครับแต่ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะถือว่าโอเคความกว้างของฐานอยู่ที่ประมาณ34เซนนะครับไม่เกิน35เซนโอเคความกว้างนะครับส่วนความสูงของตัวฐานจะอยู่ที่ประมาณ56เซนตรงนี้นะครับ56ก็ถือว่าเกือบ60โดยรวมค่อนข้างออกแบบมาได้ดีครับจะมีขั้วอยู่ด้านหลัง2ขั้วเพื่อที่จะบอกว่าชนแล้วเข้าสู่การชาร์จได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งด้านล่างตรงนี้จะมีสีดำๆเป็นแปรงขัดฝุ่นเขาจะต้องมีกระบวนการในการล้างแปรงด้วยแล้วก็ดูดน้ำเก็บด้วยนะครับเป็นหน้าที่ของเขานะในการจัดการทุกอย่างนะครับเหมือนเขาออกแบบมาพอสมควรตรงนี้จะมีที่ดูดน้ำเสียเข้าไปด้วยสังเกตดูตรงด้านล่างนะครับที่เป็นสีดำๆตรงกลางรูปนะโดยรวมโอเคเป็นการออกแบบของเขาที่ทำมาให้พร้อมเสร็จนะครับตรงนี้จะมี Dirty Water Tank แทงเก็บน้ำเสียครับค่อนข้างใหญ่ส่วนฝั่งทางขวาจะเป็น Clean Water Tank ก็คือฝั่งน้ำดีนะครับตรงนี้จะมีขั้วอยู่เพื่อที่จะเป็นขั้วในการอัดลมในการเติมในการดูดน้ำนะครับต้องมีฝั่งหนึ่งพ่นฝั่งหนึ่งดูดนะเป็นการออกแบบในการถ่ายเทหมุนเวียนน้ำของเขานะครับตรงนี้ก็จะมีขีดแม็กอยู่เติมน้ำดีให้ถึงขีดแม็กนะครับแล้วก็เราเอามาใส่จุดนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับถือว่าใช้งานได้นานเลยทีเดียวแล้วก็ใส่เข้าไปประมาณนี้แล้วก็ฝั่งน้ำเสียจะเป็นการหันหลังเข้าหากันนะครับฝั่งนี้นะสังเกตจากตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ที่เป็นตัวหนังสือจะอยู่ด้านล่างนี่นะครับด้านในตรงนี้ไม่มีขั้วอะไรเพื่อความปลอดภัยนะครับเวลาที่เราใส่น้ำมาถ้ามันเปียกมันจะต้องทำความสะอาดยุ่งยากแต่เขามีช่องระบายน้ำนะเผื่อน้ำล้นเผื่อน้ำหกลงไปก็จะมีช่องดูดน้ำตรงนี้นะครับถือว่าโอเคออกแบบมาได้ดีประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคด้านหลังตรงนี้มี serial number นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นรุ่น JONR Charger Clean Station นะครับ Product Model CH8407 นะครับโวลต์ก็คือเป็น20โวลต์ 1.2 แอมป์นะครับการทำงานโดยปกติใช้กำลังไฟฟ้า600วัตต์นะครับบริเวณนี้ม้วนเก็บสายไฟได้เอาสายไฟมาม้วนเก็บตรงนี้ได้เลยส่วนตัวสายไฟที่ให้มานะครับค่อนข้างดีผมลองทดสอบแล้วไม่มีกลิ่นนะถือว่าทำมาได้ดีตั้งแต่แรกนะครับกลิ่นไม่มีเลยขนาดของเต้าเสียบก็จะเป็นขนาดที่ดูแข็งแรงมากมีเว้าใส่นิ้วมือด้วยถือว่าเยี่ยมครับแบบนี้เลยนะสามารถดึงได้เสียบได้แข็งแรงถนัดมือนะครับตัวนี้ถือว่าเยี่ยมแล้วก็ปลั๊กไฟตัวนี้16แอมป์250โวลต์ปลั๊กมาตรฐานขาใหญ่มากนะครับถือว่าเป็นปลั๊กทั่วๆไปของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคไม่ต้องห่วงครับเครื่องนี้กินไฟ600วัตต์ส่วนสายที่ให้มาเนี่ยเป็นสายที่ค่อนข้างดีนะครับขนาดสายไฟจะเป็นขนาด3คูณ 0.75 สแควร์มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าครบนะถึงจะเป็น3เส้นแต่ปกติแล้วถ้าเสียบแบบนี้เมืองไทยจะเสียบได้แค่2เส้นก็มี
N กับ L ก็ถือว่าโอเคครับส่วนขั้วกลางถ้าไม่ยื่นออกมาของเมืองไทยก็จะไม่สามารถที่จะเชื่อมได้ไม่เป็นไรครับถือว่าโอเคในกล่องเล็กจะมีคู่มือนะครับวิธีใช้งานแล้วก็คู่มืออย่างละเอียดมาให้ตามนี้ซึ่ง Quick Start ค่อนข้างละเอียดนะครับมีหลายภาษาคุณก็ลองอ่านคู่มือได้แต่ปกติแล้วก็จะพื้นๆทั่วๆไปนะครับแล้วก็มีแปลงปัดมาให้1ข้างแล้วก็มีสโลปฐานครับสโลปที่จะให้ตัวหุ่นยนต์ขึ้นไปฐานนะครับสามารถที่จะเอามาวางไว้แบบนี้ได้เลยแล้วก็แปะเข้าไปหุ่นยนต์ก็จะวิ่งขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้เป็นทางเดินนะครับก็โอเคคุณจะต้องเหลือพื้นที่ไว้ด้านหน้าประมาณ60เซนถึง1เมตรเพื่อที่จะให้หุ่นยนต์วิ่งกลับฐานได้แล้วเข้าไปตรงนี้ได้นะครับโดยรวมถือว่าออกแบบมาได้อย่างครบถ้วนสำหรับตัวฐานถือว่าเยี่ยมครับตัวเครื่องถือว่าทำออกมาได้สวยขนาดใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ประกอบมาพร้อมใช้งานตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันออโต้นะตัวชาร์จเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเบ้าเสียบเข้าไปเพื่อที่จะให้ตรงล็อกโดยจะมีแม่เหล็กแล้วก็มีโลหะมาสัมผัสขั้วชาร์จนะครับทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติหมดเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวนี้ออกมาเขาจะมีฐานตรงนี้เพื่อที่จะถูให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นในส่วนที่เป็นถังเก็บฝุ่นจะอยู่ข้างในเขาทำออกมาเพื่อเป็นอัตโนมัตินะตัวนี้จะไม่ได้ใหญ่มากไม่จะเป็นต้องเททิ้งเขาจะดูดอัตโนมัติเข้าไปเลยตรงนี้จะเป็นตัวถังเก็บฝุ่นนะครับถึงจุดหนึ่งที่เขาดีเทคเจอว่าฝุ่นเต็มเขาจะเดินกลับฐานหรือกลับฐานปกตินี่แหละแล้วทำหน้าที่ดูดฝุ่นไปเก็บอัตโนมัตินะครับตรงนี้ก็จะเป็นถังดักฝุ่นสังเกตดูเขาจะอยู่แบบนี้นะนี่นะครับแล้วก็ดึงออกมาลมจะเข้าฝั่งนี้กรณีที่ดูดฝุ่นปกติจะมีตัวนี้ซึ่งเป็นพลาสติกกันฝุ่นย้อนกลับจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับดูดได้อย่างเดียวนะครับตัวนี้เป็นบางๆใสๆอาจจะมองไม่เห็นนะแล้วก็ลักษณะการใช้งานทั่วไปถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าตัวถังเก็บฝุ่นสกปรกนะครับคุณก็ถอดตัวนี้ออกตัวนี้เป็นกรอง HEPA เพื่อดักฝุ่นไม่ให้ออกจากตัวเครื่องมาเข้าจมูกเราตอนทำงานนะครับตัวนี้ก็จะสามารถล้างได้นะครับแล้วเวลาที่เข้าฐานลมจะออกตรงนี้จะเปิดอัตโนมัตินะครับแล้วดูดเข้าไปเก็บนี่นะครับตรงนี้ดูดออกได้จะเข้าไม่ได้ต้องดูดอย่างเดียวดูดก็จะมีเศษฝุ่นออกมาตรงนี้กลับเข้าฐานนะครับถือว่าโอเคเยี่ยมมากๆนะครับก็ปล่อยให้เขาทำงานอัตโนมัติไปเราไม่ต้องไปสนใจยุ่งตัวนี้ดูบ้างนานๆทีเอาออกมาดูเพื่อที่จะดูว่ามีฝุ่นตกค้างหรือเปล่าแล้วก็ควรจะทำงานสะอาดหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นมีแอปนะครับเข้าใจว่าอุปกรณ์ตัวนี้ใช้งานกับแอปมีโฮมเดี๋ยวผมลองทำวิธีการตั้งค่าให้อีกทีลักษณะการทำงานของตัวเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอื่นๆเราไม่ต้องสนใจอะไรเลยแล้วก็ก่อนใช้งานนะครับคุณจะต้องเอาด้านข้างออกเพราะว่าเขาลองมาให้เพื่อที่จะให้ตรงเนี้ยมันแน่นเท่านั้นเองนะครับทั่วๆไปเขาก็ถ้างานเรียบร้อยดีเนี่ยเขาจะใส่ตรงนี้มาให้เพื่อที่จะให้การขนส่งมันไม่กระแทกนะครับเป็นความปลอดภัยของตัวเครื่องอื่นๆด้านล่างตัวนี้เขาเขียนเป็น JONR Robot Vacuum Cleaner นะครับก็ประมาณนี้เป็นสเปคนะเป็นรุ่น P20 Pro นะครับ Host Charging Voltage เข้าใจว่าเป็นพลังงานในการชาร์จตัวโรบอทตัวนี้20โวลต์แล้วก็เป็นเรทโวลเตจเข้าใจว่าการทำงานอยู่ที่ 14.4 โวลต์นะครับแล้วก็การทำงานอยู่ที่50วัตต์โดยประมาณชาร์จโมเดลก็ตามนี้นะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานของเขานะส่วนอื่นๆล้อสวยดีรู้สึกว่าชอบแข็งแรงแล้วก็ตรงนี้ทั่วๆไปทำงานได้แล้วก็ตัวบริเวณที่เป็นแปรงปัดนะครับตรงนี้เป็นแปรงปัดฝุ่นแล้วก็มีแปรงในตัวนะก็จะรู้สึกว่าแปรงปัดด้วยแล้วปัดน้ำไปในตัวเพราะว่าเขาถูเขาจะต้องมีแปรงปัดน้ำเพื่อที่จะปัดน้ำให้ไหลเข้าเครื่องแล้วไปเก็บนะครับคิดว่าน่าจะทำนองนี้ในการใส่ก็ใส่ด้านขวาก่อนแล้วก็กดลงไปแค่นี้นะครับจากนั้นก็ประกอบในส่วนของแปรงปัด1แปรงตรงนี้ลงไปนะครับโอเคกดแก๊กแค่นี้ก็ถือว่าพร้อมใช้งานลองทดสอบด้วยการใช้นิ้วหมุนนิดนึงครับว่าเขารวมหรือเปล่าแต่ก็โอเคแก๊กถือว่าแน่นแล้วนะครับลองสังเกตดูครับเครื่องนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่รู้สึกว่าจะ2ตัว1ตัวด้านขวาแล้วก็อีก1ตัวด้านหน้าฝั่งนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับซึ่งก็ต้องมาดูว่าเขาทำงานได้โอเคหรือเปล่าถ้าเกิดมองว่าตัวนี้คือแปรงปัดที่เวลาเข้าผนังเขาก็จะสามารถทำงานได้โดยที่เน้นไปทางด้านขวานะครับด้านขวาเข้าผนังฝั่งนี้
แล้วก็หมุนไปหมุนไปหมุนไปโดยเน้นด้านนี้เป็นหลักนะครับซึ่งก็จะถูด้านหลังก็จะมีแปรงพร้อมถูไปด้วยนะครับลองมาดูกันว่าเขาจะทำงานเป็นยังไงบ้างคุณสามารถดึงออกได้ตลอดเวลาเพราะว่าเขามีแม่เหล็กนะครับแกนตัวนี้เป็นแม่เหล็กเข้าใจว่าการหมุนทิศทางเนี่ยเป็นการปรับระยะเท่านั้นเองดึงแกนออกได้ทุกเมื่อนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าหมุนไปสุดข้างในแบบนี้ก็ดึงออกได้พอดีนะครับเพราะว่าเป็นแม่เหล็กนั้นขึ้นอยู่กับการหมุนถ้าหมุนแบบนี้แสดงว่าเขาต้องการที่จะถูเพราะว่าระยะเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าหมุนอีกฝั่งหนึ่งระยะมันจะชิดเข้าไปมันจะไม่โดนพื้นถ้าเกิดต้องการจะถูก็คือแสดงว่าเขาจะหมุนด้านนี้ลักษณะการทำงานก็คิดว่าน่าจะเป็นทำนองนี้นะครับเนี่ยถ้าหมุนแบบนี้ก็คือเขาจะออกมาจนสุดออกมาข้างนอกนะครับถ้าหมุนอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยเวลาเขาหมุนเขาก็จะหมุนเข้าหากันตรงกันข้ามระยะนี้ถือว่าไม่ถึงพื้นนะเท่าที่ผมประเมินถ้าเกิดว่าจะให้ถึงพื้นก็ต้องหมุนออกมานะครับหมุนมาแบบนี้ในการเริ่มต้นใช้งานดูจากคู่มือที่เป็น Quick Start เล็กน้อยนะครับทั่วๆไปก็คือเขาบอกว่าให้จัดพื้นที่ก่อนแล้วก็ให้พื้นปราศจากพวกถุงเท้านะครับแล้วก็เข็มขัดอะไรพวกนี้นะอื่นๆเล็กน้อยก็เรื่องปกติของหุ่นยนต์ทั่วไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นถอดด้านข้างที่เป็นสลักรองกันสั่นมาให้นะครับกันกระแทกนะหลังจากนั้นก็เช็คด้านล่างนะครับใส่แป้งปัดใส่แป้งถูตามนี้ซึ่งเขาประกอบมาให้แล้วนะครับหลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กใส่ฐานนะครับแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ตัวที่เป็นถังเก็บน้ำสกปรกก็ใส่ให้เรียบร้อยเช็คความละเอียดนะครับเช็ครายละเอียดเล็กน้อยหลังจากนั้นก็เสียบฐานทุกอย่างโอเคนะครับด้านนี้จะบอกว่าเชื่อมต่อกับแอป Mi Home ตรงนี้แล้วก็หลังจากนั้นเข้าไปสแกน QR Code ในตัวเครื่องด้านล่างตรงนี้แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับตรงนี้เป็นรายละเอียดการทำงานนะครับสามารถเปิดปุ่มกดปุ่ม Home หรือกดปุ่มพร้อมกันลองดูไฟวิธีใช้งานก็ง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยากเลยการเปิดการปิดก็น่าจะเป็นสเปคมาตรฐานอยู่แล้วนะครับคุณสามารถที่จะควบคุมผ่านตัวเครื่องหรือผ่านแอปได้เลยลำดับถัดมาใส่น้ำครับผมใส่น้ำให้เท่ากับขีดแม็กแล้วนะเกือบจะขีดแม็กเลยนะครับถือว่าโอเคคิดมาดีบริเวณด้านหลังตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์สังเกตดูจะเป็นลูกลอยนะครับลูกลอยตรงนี้ถ้าเกิดว่าเขาเลื่อนขึ้นมาสูงสุดเนี่ยจะเป็นการดีเทคว่าตอนนี้มีน้ำอยู่ในแท้งนะครับแท้งน้ำที่เป็นน้ำดีนะถ้าเกิดลูกลอยตรงนี้หล่นลงไปแตะด้านล่างแสดงว่าน้ำเริ่มลดลงเขาก็น่าจะมีสวิตช์แม่เหล็กหรือเซ็นเซอร์อยู่ในตัวฐานเอาไว้เช็คจุดนี้นะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์น้ำดีนะตอนนี้ไฟยังเป็นสีแดงกระพริบอยู่นะครับเนื่องจากว่าเขาตรวจสอบแล้วไม่เจอน้ำที่เป็นน้ำสะอาดนะเราก็เอาแท้งน้ำสะอาดมาใส่ลงไปเพื่อที่จะให้เขาตรวจสอบเจอนะครับน่าจะเป็นส่วนที่เช็คกับลูกลอยนะค่อยๆวางโอเคพอใส่น้ำสะอาดลงไปลูกลอยเขาเซ็นเซอร์เจอกันแล้วมีน้ำอยู่ก็จะเป็นไฟสีขาวติดนิ่งพร้อมใช้งานนะครับถัดมาก็จะเป็นการติดตั้งหุ่นยนต์เข้าไปรวมถึงการเชื่อมต่อกับแอปบนมือถือนะครับวิธีเชื่อมต่อหุ่นยนต์ Autobot JONR 20 Pro นะครับก็สามารถเชื่อมต่อผ่านแอป Mi Home ได้เลยผมจะเชื่อมต่อผ่านแอป Mi Home Account เดียวกันกับที่ผมใช้อยู่เป็น Account ที่เป็นโลเคชันประเทศไทยนะครับก่อนอื่นก็ต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับกดค้างลองสังเกตใกล้ๆนะครับจะมีไฟอยู่ตรงนี้ไฟสีขาวๆออกฟ้าๆนิดนึงผมยกขึ้นมาเขาหมุนแล้วโดนชนมือนะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะก็ต้องสวมกลับเข้าไปใหม่ไม่เป็นไรโอเคสวมเข้าไปเฉยๆนะครับเขาจะดูดเข้าไปเองโอเคพร้อมใช้งานครับเขาก็พร้อมเชื่อมต่อประมาณนี้นะผมจะเปิดเพื่อสแกน QR Code ตรงนี้หลังจากนั้นเปิดแอป Mi Home นะครับแล้วก็กดเครื่องหมายบวกครับหลังจากนั้นก็สแกนครับคุณสามารถสแกนทันทีได้เลยเพราะว่าตัวเครื่องเขามี QR Code มาให้อยู่แล้วนะครับสแกนให้เครื่องอ่านโอเคสแกนเสร็จแล้วก็จะเจอว่าเจอเป็น JONR P20 Pro นะครับตามนี้เขาบอกว่าให้กด Reset นะครับให้กด2ปุ่มพร้อมกันนะก็ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งว่ากดหรือยังปกติแล้วถ้าเริ่มต้นอาจจะได้อยู่แล้วนะครับลองฟังเสียงเขาดูนะผมก็จะกด2ปุ่มพร้อมกันลองฟังเสียงนะครับ Start entering the network configuration mode. Start restoring factory settings. โอเคตอนนี้ Restore Factory Setting นะครับ
เราก็จะมาเชื่อมต่อไปก็คือรีเซ็ตอุปกรณ์แล้วนะครับหลังจากนั้นก็ต้องเชื่อม Wi-Fi 2.4 เท่านั้นเขาบอกว่าอุปกรณ์นี้รองรับเฉพาะ Wi-Fi 2.4 กิกนะครับผมเลือกเป็น Wi-Fi 5 อยู่ไม่ได้ตัวนี้เป็น5กิกต้องเชื่อม Wi-Fi ที่ชื่อว่า Macman 2 นะครับโอเค Nice to meet you. เขาสวัสดี nice to meet you ถัดไปครับโอเคแล้วต้องไปเชื่อม Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจากโรบอทนะรอสักครู่จากนั้นจะมี Wi-Fi ที่เป็นของโรบอทนะครับตัวนี้จะเป็น XLT Vacom นะคุณก็สลับไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ซึ่งเป็นคลื่น 2.4 นะครับคุณจะต้องเชื่อมมือถือกับคลื่น 2.4 เอาไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็มาเชื่อมคลื่นที่เป็นตัวของมี่นะครับแล้วเขาจะสลับไปยังแอปเพื่อที่จะเชื่อมต่ออีกทีเป็นหลักการการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ของมี่โฮมนะครับAutobot ก็ไปโคกับระบบของมี่โฮมแพลตฟอร์มเพื่อที่จะให้อุปกรณ์ใช้งานได้ Successfully connected to the home network. โอเคเชื่อมต่อเรียบร้อยกับ Wi-Fi 2.4 นะครับของผมชื่อ Macman 2 ผมจะเอาไว้ในห้องนั่งเล่นนะครับก็เลือกห้องนั่งเล่นไปก่อนเลยแล้วก็ถัดไปครับการเชื่อมต่อก็ง่ายมากผมตั้งชื่อเป็นตัวนี้นะถัดไปนะครับโอเคพร้อมใช้งานยอมรับครับตามนี้เขามีคำแนะนำให้ด้วยนะครับให้วางหุ่นยนต์ไว้ในพื้นที่ที่ห่างจากอ็อบเจกต์วางให้ห่างจากผนังด้วยเล็กน้อยนะครับแล้วก็ให้อยู่ตรงกลางทำความสะอาดน้ำให้เรียบร้อยทำความสะอาดของมีคมอื่นๆที่อาจจะอันตรายเสียหายกับตัวอุปกรณ์ด้วยนะครับตามนี้นะ next step นะครับแล้วก็จะทำความสะอาดแบบไหน single floor หรือ multi floor นะครับแนะนำเป็น single floor เท่านั้นนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ JONRP 20 Pro ก็ยังใหม่อาจจะต้อง create map ด้วยนะครับผมกด create map ก็น่าจะเป็นการให้ทำงานไปพร้อมกับสร้างภาพสร้างแมปแผนที่ไปด้วยนะครับแล้วก็ cleaning mapping โอเคเขาก็พยายามที่จะเริ่มทำงานครับแล้วก็พร้อมกับการสร้างแผนที่ไปด้วยในตัวนะครับตอนนี้หุ่นยนต์ก็หมุนแล้วถือว่าเสียงเบามากเขากลับฐานก่อนนะเนื่องจากโรบอทตัวนี้มีโหมดออโต้ไดนะครับฉะนั้นคุณจะต้องวางให้ห่างจากผนังเล็กน้อยเพื่อให้ลมออกได้นะครับเขาจะมีโหมดที่จะทำแห้งอัตโนมัติกับตัวแผ่นถูนะครับด้านล่างแล้วก็บริเวณนี้นะครับจะมีถังเก็บฝุ่นนะพอคุณรีมูฟออกเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าถังเก็บฝุ่นถูกรีมูฟออกมีฝุ่นเข้ามาบ้างเล็กน้อยตรงนี้นะครับต้องเอาไปเทนะกรณีที่ใช้งานเต็มๆแล้วก็กำจัดบ้างเล็กน้อยเขามีถุงมาให้ถุงเดียวนะครับฉะนั้นเวลาที่คุณใช้งานเต็มๆแล้วคุณอาจจะเอาไปเทให้เรียบร้อยแล้วก็ปัดฝุ่นนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดใช้มานานแล้วก็ตัวถุงเต็มแล้วก็บริเวณนี้ถ้าเกิดว่าลมไม่ออกอะไรพวกนี้ให้เอาไปซักนะครับหรือจะซื้อถุงใหม่จากร้านของเขาก็ได้นะครับหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใส่ฝาครอบเหมือนเดิมโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เครื่องกำลังเป่าแห้งอยู่นะครับผมลองทดสอบทำความสะอาดสักเล็กน้อยเมื่อสักครู่แล้วตอนนี้เอาตัวโรบอทกลับเข้าฐานก็จะเป็นการเป่าแห้งตัวแผ่นถูนะครับผมจะให้โรบอทออกมาทำงานใหม่อีกรอบนะครับเราสามารถกดที่เครื่องก็ได้หรือเข้าแอปแล้วก็สั่งทางแอปก็ได้นะครับผมจะกดที่เครื่องเขาบอกว่าให้กดปุ่มนี้1 ครั้งจะเป็นการออกมาทำความสะอาดของวัตถุนะครับในคู่มือจะเขียนบอกไว้โอเคเขาจะออกมาทำความสะอาดนะครับเป็นการ cleaning mode เขาจะมีการเตรียมผ้าถูนะทำความสะอาดพรีแพร์สักเล็กน้อยนะครับก็ปล่อยให้เขาทำงานไปมีหลายขั้นตอนที่จะต้องทำก่อนนะครับเป็นการเตรียมออกมาถูอีกรอบนึงจะสังเกตว่ามีเสียงเตรียมเสียงน้ำไหลแล้วก็เสียงของการปั๊มการหมุนอยู่นะครับ
ถือว่าเสียงก็ดังแต่ไม่มากนะครับ เพราะว่าเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในฐาน แต่ตัวโรบอทจริงๆเนี่ยไม่ดังนะครับ ตอนนี้ระหว่างฐานกับโรบอทเวลาเขาทำความสะอาด เวลาเขาดึงฝุ่นไปแล้วก็เตรียมน้ำปั๊มน้ำในตัวฐานเนี่ยค่อนข้างถือว่ามีเสียงดังพอสมควร แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ถือว่าดังมากนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมแผ่นถูผ้าถูอยู่นะครับเป็นการหมุนทำความสะอาดแล้วก็ให้ผ้าถูเปียกนะครับก่อนที่เขาจะเริ่มออกมาโอเคเขาเตรียมออกมาแล้วครับตอนนี้ก็เตรียมผ้าถูพร้อมแล้วนะครับเครื่องก็ออกมาพร้อมที่จะถูลองทดสอบผ้าถูเปียกแล้วครับตอนนี้ผ้าถูเปียกมากๆเลยผมลองสัมผัสละผ้าถูพร้อมใช้งานตรงนี้นะครับตรงนี้นะหมุนด้วยโอเคเดี๋ยวผมลองให้ดูสังเกตดูนะครับผ้าถูหมุนไปด้วยนี่นะครับเขาเน้นด้านขวาเพราะว่าแปลงเข้าอยู่ด้านขวาฉะนั้นแปลงด้านขวาจะหมุนซอกแซกไปเรื่อยๆชิดขวาไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับเขาพยายามชิดขวาไปเขาจะมีผ้าถูหมุนไปเรื่อยๆรู้สึกว่าตัวผ้าถูเขาเลื่อนออกมาข้างนอกได้ด้วยนะตอนแรกเข้าใจว่าจะเลื่อนนี่ครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ตามระยะนะครับเยี่ยมเลยโอเคทำได้ดีครับแต่ต้องดูว่าเนี่ยผ้าถูเขาจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกให้รู้สึกว่าชิดหรือไม่ชิดนะครับของผมเนี่ยเป็นห้องสตูดิโอจะมีของเยอะพอสมควรนี่นะครับก็จะหมุนไปวนไปเรื่อยๆชิดขวาไปสังเกตดูเขาจะเน้นขวาเป็นหลักข้างบนจะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับตรงสีแดงๆบริเวณที่ยกขึ้นมาจะเป็นเซ็นเซอร์เขาก็จะพยายามหมุนนะครับเซ็นเซอร์ก็จะหมุนรอบๆสังเกตดูจะเห็นไฟแวบๆๆๆที่เกิดขึ้นเป็นเซ็นเซอร์พยายามหาดูว่ามีสิ่งกีดขวางหรือเปล่านะครับแล้วเขาก็จะลอดไปเรื่อยๆหมุนไปนะครับตอนนี้ผ่านไป10นาทีนะครับหุ่นยนต์อยากกลับฐานเพื่อที่จะมารับน้ำสำหรับผ้าถูนะครับตอนนี้รู้สึกว่าผ้าถูแห้งนะเขาก็กลับฐานมาเพื่อที่จะเก็บฝุ่นแล้วก็เติมน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นค่าเริ่มต้นนะ10นาทีให้หุ่นยนต์กลับฐานนะครับเขาตั้งมาตั้งแต่โรงงานว่าประมาณ10นาทีควรจะมาเติมน้ำใส่ผ้าถูให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้หุ่นยนต์ก็อยากไปถูต่อนะครับสังเกตดูบริเวณผ้าถูจะเปียกๆตอนนี้พร้อมถูในจุดที่ค้างเอาไว้นะครับเขาก็เดินกลับตรงกลับไปจุดเดิมเพื่อที่จะถูต่อครับตรงนี้นะครับคุณจะตั้งให้กลับฐานทุกๆ5นาทีก็ได้เพื่อเติมน้ำนะครับ